ต้องยอมครับว่าระบบแผนที่ในรถยนต์นั้นปัจจุบันถือว่าค่อนข้างที่จะจำเป็นมากเพราะว่าเวลาที่เราเดินทางไปที่ไหนจำเป็นจะต้องใช้แผนที่ Navigation แม้ว่าคุณจะเป็นคนพื้นที่เองอย่างเช่นคนกรุงเทพมหานครก็ต้องใช้นะผมอยู่เชียงใหม่ผมก็ใช้มันเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานมากๆผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักกับหัวเว่ย Petrol Map ครับซึ่งนั่นเป็นคือ1 Solution ที่ทาง HMS for Car นั้นเขามีให้นะครับผมเล่าให้ฟังคร่าวๆอย่างนี้ครับ HMS เนี่ยเขามีทั้งฝั่งของสมาร์ทโฟนและก็มีทั้งฝั่งของรถยนต์ด้วยซึ่งโซลูชันจากทาง HMS for Car นะครับของทางหัวเว่ยเขาจะมี4บริการหลักๆด้วยกันนะครับอย่างแรกคือ Mapbox หรือว่า Petrol Map ที่ผมจะพาลงรายละเอียดในวันนี้นะฮะนอกจากนี้ยังมีแอป Box ครับหรือเป็นแอป Gallery ที่จะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับให้ลงไปในตัวรถหรือว่าในสมาร์ทโฟนก็ได้เช่นเดียวกันต่อมาครับเป็น AI Box ตัวนี้เขามีให้บริการเช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นเป็นผู้ช่วยในการสนทนาโต้ตอบอย่างเช่นสอบถามข้อมูลอะไรประมาณนี้ฝั่งของหัวเว่ยเขามีให้เช่นเดียวกันและสุดท้ายครับก็คือ Netbox เป็นบริการเกี่ยวกับเรื่องของ Connectivity นะครับที่รถยนต์คันไหนอยากจะได้ Connectivity สามารถใช้ตัวนี้ได้แต่ฟีเจอร์ที่โดดเด่นแล้วก็ถูกนำมาใช้งานในบ้านเรานั่นคือฝั่งของหัวเว่ย Petrol Map ณ ปัจจุบันครับมีมากกว่า 9 รุ่นแล้วนะครับที่ใช้งานอย่างฝั่งของ GWM เองมี 2 รุ่นครับที่ใช้งานณตอนนี้คือ Haval H6 PHEV นะครับแล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนะครับกับ Way G9 Hi4 คันที่อยู่ด้านซ้ายของพวกเรานะครับคันนี้ก็อินทิเกรตตัว Mapbox นะครับของทาง HMS for Car หรือเป็นหัวเว่ย Petrol Map เข้าไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปพรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่าฟีเจอร์ที่โดดเด่นคืออะไรนะครับแบรนด์อื่นๆอย่างเช่นฝั่งของเครือฉางอันครับไม่ว่าจะเป็น Deepal K50 นะครับหรือว่า Deepal K50 ตัว IEV ก็ใช้ได้ Avatar 11 ใช้ได้ Avatar 07 ก็ใช้ได้หรือฝั่งของ J คู่นะฮะก็มี J คู่6 J คู่ 6T นะครับก็มีอัปเดตมา ริดดาร่าก็สามารถใช้ได้นะฮะทางฝั่งของลิฟมอเตอร์อย่างลิฟมอเตอร์ B10 ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับนั่นเราจะเห็นว่าหลากหลายแบรนด์นะครับเริ่มให้ความสำคัญคือการพัฒนาแผนที่มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะเอาแผนที่แอปอะไรก็ได้มาใส่เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับฟีเจอร์ต่างๆอย่างเช่นสำคัญมากๆครับเพราะว่าทุกวันทุกเดือนทุกปีเนี่ยการอัปเดตแผนที่มันค่อนข้างที่มีความจำเป็นผ่านไป3 เดือน 6 เดือนมีตึกใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วมีถนนเส้นใหม่มีการปรับปรุงแล้วนะครับอันนี้จำเป็นมากๆถ้าแผนที่ที่ติดรถมานะครับไม่มีการอัปเกรดมันจะทำให้เราสามารถใช้งานได้ค่อนข้างยากดังนั้นโซลูชันนี้จึงเหมาะครับไม่ใช่แค่เพียงการอัปเดตข้อมูลแผนที่ที่อย่างรวดเร็วอัปเดตจุด POI นะครับ Point of Interest ต่างๆอัปเดตจุดชาร์จอัปเดตจุดจอดหรือเพิ่มฟีเจอร์อื่นๆมากมายเดี๋ยวต่อไปนะผมจะพาทุกคนมาดูฟีเจอร์ที่โดดเด่นในหัวเว่ย Petrol Map ตรงนี้ที่ติดตั้งอยู่ใน Way G9 Hi4 คันนี้ว่ามีความพิเศษอย่างไรบ้างครับพอทุกคนได้รู้จักกับหัวเว่ย Petrol Map แล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวผมพามาดูอยู่ใน Way G9 คันใหม่ล่าสุดเลยที่คันนี้นะครับมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Coffee OS นะครับนี่อินทิเกรตฝั่งของแผนที่หัวเว่ย Petrol Map มาดูกันว่าความพิเศษความโดดเด่นของเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแน่นอนว่ารถทุกคันที่ใช้หัวเว่ย Petrol Map เขาจะมีการเชื่อมต่อพวกระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับ 4G 5G ก็แล้วแต่คันนั้นนะครับหรือจะต่อ Wi-Fi ก็ได้อันนี้คือหน้าหลักของทางหัวเว่ย Petrol Map นะครับให้ดูในตัวนี้หน่อยว่าความไหลลื่นเป็นอย่างไรอย่างแรกตัว UI ครับเห็นไหมฮะตัวหนังสือมีภาษาไทยครบพร้อมแล้วก็มีจุด POI หรือว่า Point of Interest ต่างๆนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ตัว UI ของเขาถูกดีไซน์เอาไว้มุมบนขวาจะเป็นพื้นที่ในการค้นหาจุดหมายปลายทางนะครับและเราสามารถตั้งค่าที่บ้านถ้าหากว่าเราขึ้นมาตัวรถแล้วเราก็กดแผนที่ตรงนี้นะครับให้ไปบ้านหรือเราจะตั้งไว้ที่ทำงานซึ่งผมมักจะทำตรงนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าอย่างเช่นผมจะไปที่ทำงานผมก็กดปึ้งแล้วก็เขาจะนำทางไปที่ทำงานได้เลยนะครับเราสามารถตั้งค่าได้ณตรงจุดนี้ว่าเลือกเอาตรงจุดไหนจะค้นหาก็ได้หรือว่าใช้ตำแหน่งปัจจุบันก็ได้อันนี้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการค้นหาพอแต่ค้นหาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีช่องให้เรากรอกเนาะแล้วก็มันจะมีเมนูที่เขาเป็น default เอาไว้ยกตัวอย่างเช่นสถานีชาร์จรถไฟฟ้าคันนี้ครับ Way G9 Hi4 เป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid นะฮะมาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ4ล้อเขาก็จะสามารถชาร์จไฟได้ด้วยเพราะว่ารองรับการชาร์จไฟกำลังไฟถึง50กิโลวัตต์นะครับอันนั้นคือ DC เนาะเราก็สามารถค้นหาได้เลยแบบนี้เขาก็จะเป็นลิสต์ออกมานะว่าแบบว่าจะชื่อมันจะมีจุดเนาะจุดที่ไหนบ้างแล้วเราสามารถเลือกดูได้เลยว่า
พิกัดที่อยู่นั้นจะเป็นแบบไหนลองซูมเอาดูเราก็จะเห็นถ้าซูมอินเข้าไปเขาก็จะแยกย่อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วเขาจะบอกด้วยว่าเป็นหัวชาร์จแบบไทป์ไหน CCS2 กี่กิโลวัตต์นี่สมมุติตรงนี้เป็น EV Station Plus 120 กิโลวัตต์นะครับหรือว่าเป็น Type 2 22 มีให้หมดแล้วก็ข้อดีของเขาคือเขาจะอัปเดตแผนที่ตัวนี้เนี่ยด้วยสถานีชาร์จเนี่ยข้อมูล coverage ต้องบอกว่าเป็น real time เป็นปัจจุบันเพราะว่าเขาทำการซิงก์กับผู้ให้บริการของทางประเทศไทยนะครับปั๊มน้ำมันก็สามารถค้นหาได้อันนี้เป็นพื้นฐานทั่วๆไปเลยนะครับหรือร้านอาหารเราค้นหาร้านอาหารได้แล้วก็เขาจะมีชื่อขึ้นแล้วพอเวลาที่เราแตะเข้าไปครับสมมุติผมจะแตะเข้าไปชวนคิดเช่นลองดูเขาก็จะขึ้นรูปการรีวิวให้ด้วยนะมีภาพขึ้นมาจากในแผนที่นะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นดาวแบบไหนมีเบอร์โทรให้เวลาเปิดนะครับนี่อันอื่นเช่นเดียวกันนิตยาไก่ย่างสมมติเห็นไหมก็จะมีรูปให้เราได้ดูด้วยเราก็สามารถเลือกเส้นทางไปได้ง่ายๆนะครับอันนี้คือหมวดหมู่ของการค้นหานะฮะหรือว่าจะเป็นสถานที่พวกลานจอดรถที่ตรงจุดไหนจอดได้บ้างหรือว่าจะเป็นศูนย์ GWM อันนี้ก็สามารถค้นหาได้ไปใกล้ๆเลยนะครับแตะแล้วก็นำทางไปได้เลยนะครับนี่ก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้อย่างเช่นการตั้งค่าอะไรต่างๆนะการเดินทางการช้อปปิ้งเยอะแยะมากมายอันนี้คือเป็นหมวดหมู่ของการค้นหานะครับต่อมาครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออยู่บริเวณมุมล่างขวาจะมีอยู่4ปุ่มหลักๆนะครับจากขวาสุดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นจุดพิกัดบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ปักมาแล้วก็จะเป็น current location นะครับอันที่2จะเป็นปรับมุมมองว่าจะให้เป็นรูปแบบไหน 2D 3D นะครับ2มิติหรือ3มิติเห็นไหมถ้าผมแตะตัวนี้ถ้าสมมุติแตะเป็นตัวนี้เห็นไหมมันก็จะเอียงมันก็จะกลายเป็น 3D เห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ยอันนี้คือสลับเป็น 2D ตามทิศทางการเคลื่อนที่สลับเป็น 2D ตามทิศเหนือแล้วก็สลับเป็น 3D ตามทิศทางการเคลื่อนที่แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นการเปิดปิดการจราจรนะครับว่าจะให้แสดงข้อมูลการจราจรณปัจจุบันหรือเปล่าเราจะได้ทราบว่าขับไปณตอนนี้ถนนเป็นยังไงให้สังเกตตรงนี้ครับนี่สมมติถ้าเรายังไม่เปิดมันยังไม่มีเนาะถ้าเราเปิดขึ้นมามันก็จะมีเห็นไหมทั้งสีแดงสีเหลืองสีเขียวก็จะเห็นว่าเส้นถนนที่เรากำลังจะเดินทางไปนั้นสภาพการจราจรเป็นแบบไหนอันนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับทำงานแบบเรียลไทม์แล้วก็อีกอันนึงครับเป็นเครื่องหมายเฟืองตัวนี้ครับเข้ามาตรงนี้สามารถทำได้หลากหลายอย่างเลยเป็นการตั้งค่าแผนที่นะตัวอย่างเช่นการตั้งค่ารายการโปรดเลือกเอาที่บ้านที่ทำงานหรือที่อื่นๆเราสามารถเลือกได้การชาร์จครับเลือกได้ว่าเป็นหัวชาร์จแบบไหนกำลังเท่าไหร่ที่จะเลือกการนำทางเลือกเอาว่าจะเป็นคำแนะนำแบบไหนนะครับแล้วก็รองรับภาษาหลากหลายภาษาตัวนี้รองรับภาษาไทยด้วยหรือคุณจะใช้ภาษาอังกฤษก็ได้หรือภาษาอื่นมากมายซึ่งสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ในนี้นะครับถือว่าเยอะแยะมากมายเลยต่อมาครับแผนที่ออฟไลน์อันนี้ค่อนข้างสำคัญครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยคือเราก็สามารถดาวน์โหลดไว้ได้เลยนะคุณจะต่อเข้ากับเนี่ยอย่างเช่นต่อกับมือถือ Hotspot เพื่อที่จะดาวน์โหลดข้อมูลเยอะๆตอนนี้ผมดาวน์โหลดของภาคกลางเพื่อที่จะเอามาไว้ใช้สมมุติว่าเราเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในภาคกลางใช้งานบ่อยๆเราก็จะได้ไม่ต้องต่อเน็ตตลอดเวลาก็สามารถทำได้นะครับเห็นไหมอันนี้ก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือหรือว่าภาคใต้ของประเทศไทยของประเทศอื่นๆก็ได้เช่นเดียวกันต่อมาจะเป็นตัวนี้ครับเมนูอื่นๆก็ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้การจัดการความเป็นส่วนตัวแล้วก็อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นของ Petromap นี่เราจะเห็นด้วยว่า Petromap เนี่ยเขาก็ทำงานร่วมกับทางแผนที่ที่ให้บริการกับทางของ TomTom ด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักหรือเคยได้ยินชื่อของ TomTom มาก่อนนะครับสมัยตอนที่ Apple Map ยังไม่มา TomTom Map นี่แหละที่เป็นผู้ให้บริการแล้วก็ใช้อยู่บนรถยนต์หลากหลายคันที่เป็นระบบนำทาง Navigator แบบ Turn by Turn ตัวนี้ฐานข้อมูลก็จะรวมๆกันอยู่ตรงส่วนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้พวกคุณได้เห็นว่าฟีเจอร์ของ Petromap นี้มีเจ๋งๆเพิ่มมาคืออะไรบ้างสมมติผมอยากจะไปไอคอนสยามผมค้นคำว่าไอคอนสยามและเราก็จะเดินทางไปครับสิ่งที่เราจะเห็นครับเราก็จะเลือกได้ว่าเราจะปักให้เป็น Favorite ไหมนำทางทันทีหรือว่าเลือกเส้นทางผมลองกดที่เลือกเส้นทางครับคราวนี้เลือกเส้นทางถ้าเป็นฝั่งของคนในกรุงเทพหรือส่วนที่มีทางด่วนนะเราก็จะเห็นว่าเขาจะแสดงเรื่องค่าบริการมาให้ด้วยอันนี้คือที่แนะนำนะบอกว่าค่าบริการทางด่วน150 บาทแล้วก็ระยะทาง27 กิโลเมตรจะใช้ระยะเวลาเดินทางไป30 กว่านาทีนะครับแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ให้นะฮะซึ่งค่อนข้างที่จะโอเคเลยแล้วก็มันจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งครับถ้าหากว่าเรากดเข้ามาในตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับไอตัวรูปเฟืองเนี่ย
มันจะมีข้างล่างสุดจะมีเมนูนี้ครับที่ชื่อว่าการแสดงผลแล้วจะมีเมนูการบอกเลนอย่างละเอียดแนะนำว่าให้เปิดนะถ้าไม่เปิดเนี่ยคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างนี้ครับอันนี้ผมลองปิดไว้ให้นะผมลองปิดไว้ให้เนี่ยถ้าคุณซูมเข้าไปมันจะเห็นแค่ว่าเราจะเดินทางเส้นทางไหนเฉยๆแต่ถ้าหากว่าอยากจะได้การบอกเลนแบบละเอียดคุณเปิดเลยปุ๊บเห็นไหมว่า UI การแสดงผลมันจะแตกต่างขึ้นเห็นไหมเขาบอกว่าเนี่ยขับไปตรงนี้นะคุณต้องชิดซ้ายเสร็จปุ๊บแล้วคุณจะต้อง U-turn ขึ้นพอ U-turn ขึ้นทั้งเส้นเนี่ยที่เป็นทางด่วนคุณสามารถวิ่งได้ทุกเลนเลยนะครับถ้าเราซูมเข้ามาดีๆนี่เห็นไหมมันจะมี4เลนใช่ไหมเราสามารถวิ่งได้ทั้ง4เลนเลยนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะลงจุดหมายปลายทางนะฮะอันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะว่าหลักการของการบอกเส้นทางแบบละเอียดก็คือเวลาที่เราขับไปปุ๊บมันจะต้องลงแยกนี้แล้วหรือลงทางลงนี้แล้วเขาก็จะบอกเลนให้ว่าคุณจะควรจะชิดซ้ายนะครับหรือว่าคุณควรจะอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะยังไม่ลงนะตรงนี้อันนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเพราะว่าเราจะได้ไม่หลงครับทางลงว่าเป็นอย่างไรอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มีอยู่ในของรถคันนี้นะครับต่อมาเราเปลี่ยนจากไอคอนสยามลองไปไกลๆกันดูบ้างว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะลองปักหมุดไปที่จังหวัดเชียงใหม่ลองไปเชียงใหม่กันดูนะครับนี่เชียงใหม่ก็จะบอกพิกัดเนี่ยบอกภาพให้เห็นว่าอยู่ตรงไหนประมาณนี้แล้วก็เราเลือกเส้นทางครับหลักการเดียวกันครับเขาก็จะแสดงผลเกี่ยวกับว่ามีค่าผ่านทางไหมอะไรไหมแล้วก็จะบอกด้วยเส้นทางว่าเราจะไปไหนบ้างแล้วก็จะมีจุดจอดนะฮะว่าจะสามารถจอดพักได้ที่ไหนประมาณนี้ขึ้นให้แล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เราสามารถที่ให้เขาแสดงข้อมูลเกี่ยวกับสถานีชาร์จให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันในหัวเว่ย Petrol Map เขาจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า EV Charging Replenishment ครับซึ่งจะบอกว่าสถานีชาร์จที่เราจะเลือกไปและค้นหาไปนั้นสถานีนั้นฟีเจอร์ของมันเป็นแบบไหนชาร์จช้าชาร์จเร็วนะฮะมีความสามารถเป็นอย่างไรแบบให้ได้ดูด้วยอันนี้ถือว่าเพิ่มความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน EV นะครับดังนั้นถ้าที่ผมบอกวันนี้หัวเว่ย Petrol Map เนี่ยแม้ว่าคันนี้จะเป็น Plug-in Hybrid ที่วิ่งได้170กิโลเมตรต่อการชาร์จเนาะถ้าหากว่ามันเป็นคันอื่นอย่าง Avatar หรือว่าอย่าง J-Coup นะครับทั้ง J-Coup 6 J-Coup 6 6T หรือว่ารุ่นอื่นๆที่เขาใช้งานแผนที่หลากหลายรุ่นเราก็จะสามารถดูได้ตรงนี้แหละว่าเราจะเข้าไปเลือกหาที่ไหนดีนะฮะต่อไปเดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองขับแล้วก็ลองใช้งานกันดูสักนิดนึงนะครับสำหรับตัวหัวเว่ย Petrol Map บนรถยนต์ของทาง GWM ในรุ่น Haval SX PHEV ที่เขาติดตั้งตัวหัวเว่ย Petrol Map มาให้เช่นเดียวกันครับและตอนนี้ครับเราอยู่ใน GWM Haval SX PHEV นะครับซึ่งเป็นคันแรกของทาง GWM ที่เขาหันมาใช้แผนที่ Petrol Map นะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่าง Good Cat หรือว่า Haval รุ่นเก่าเขายังใช้แผนที่ของทาง GWM อยู่นะฮะพอหลังจากเปลี่ยนมาใช้เนี่ยฟีเจอร์ค่อนข้างที่เยอะเลยรอบนี้เดี๋ยวผมพาทุกคนมาลองดูหลังจากที่ผมอธิบายให้ฟังแล้วว่า Petrol Map คืออะไรแล้วฟีเจอร์ใช้งานเป็นอย่างไรบ้างเรามาลองขับกันจริงๆครับเดี๋ยวผมจะหาเป้าหมายเพื่อที่จะไปจุดนี้ท่าอากาศยานดอนเมืองครับอย่างที่บอกครับเขาจะคำนวณให้ว่าแน่นอนว่าระยะทางต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วก็มีให้ว่าเราจะเลือกเส้นทางแบบไหนก็จะมีที่แนะนำให้ด้วยแล้วก็บอกค่าผ่านทางด้วยทางไปท่าอากาศยานดอนเมืองรวมทั้งหมด11กิโลเมตรผ่านถนนแจ้งวัฒนะถ้าเส้นทางไหนที่จะต้องเดินทางผ่านทางด่วนเขาก็จะคำนวณค่าโทเวย์ให้ด้วยนะครับเรากดเข้ามาตั้งค่าตรงจุดนี้นะครับแล้วก็จะมีเมนูว่าการบอกเลนอย่างละเอียดนะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ทางกำลังจะออกไปถนนแจ้งวัฒนะตรงนี้เขาจะมีทั้งหมด3เลนเห็นไหมว่าเราจะสามารถเข้าเลนไหนก็ได้นะฮะแล้วสีที่เขาจะแสดงคือสีเขียวสีเหลืองก็จะบอกสภาพการจราจรว่าการจราจรเป็นแบบไหนนะฮะสีเขียวก็รถไม่ติดสีเหลืองก็มีความหนาแน่นเล็กน้อยนะครับถ้าหากว่าเป็นสีแดงก็จะเป็นรถติดนะครับเพราะว่าการจราจรหนาแน่นซึ่งเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ของการบอกนี่ครับโดยการใช้งานฟีเจอร์ Real Time Traffic ครับซึ่งจะสามารถตั้งค่าได้ว่าให้บอกเป็นแบบไหนเนี่ยระหว่างที่เราเดินทางไปปุ๊บเราก็จะเห็นว่าตั้งแต่จุดที่เราเริ่มต้นครับนี่ตรงนี้นะ
ให้ดูที่แท่งซ้ายตรงนี้นะครับระหว่างที่เราเดินทางไปตรงนี้นะครับมีจุดไหนที่เป็นสีเขียวจุดไหนที่เป็นสีเหลืองหรือว่าจุดไหนที่เป็นสีแดงนะฮะคราวนี้เรามาดูตรงนี้ครับที่บอกว่าการบอกทางแบบละเอียดนี่เป็นยังไงเขาขึ้นมาที่ตรงนี้ด้วยนะหน้าจอที่บอกว่าให้อยู่เลนไหนแล้วลูกศรครับที่เขาชี้ก็คือให้อยู่ประมาณเลนที่2คือเลนกลางเห็นไหมแล้วก็จะบอกรูปแบบด้วยว่าเนี่ยจะเป็นฝั่งของสะพานนะครับเราจะได้เห็นได้ชัดเจนได้ง่ายอันเนี้ยถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ค่อนข้างดีเราเป็นคนขับรถต่างที่มาจากต่างจังหวัดเราอาจจะไม่คุ้นชินกับถนนเอาจริงๆนะครับใครที่ขับรถบ่อยๆก็ตามในกรุงเทพเนี่ยอาจจะมีหลงกันบ้างนะแต่การบอกเลนเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากบางที GPS มันตามไม่ทัน แล้วแบบมันเราเลยที่ลงไปแล้วอะแต่อันเนี้ยมันบอกได้ง่ายกว่าผมว่า UI ตอบสนองได้ดีทำให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้นเนี่ยอย่างเช่นตัวเนี้ยให้ชิด3เลนขวานะเป็นสีเขียวๆวิ่งขึ้นทางนี้เลยเนี่ยเพราะบางคนดูแผนที่เผลอๆดูไม่เก่งอาจจะชิดซ้ายไปแล้วเรียบร้อยเราจะปรับมุมมองแบบนี้ก็ได้ถ้าเผื่อแบบว่าการเดินทางแบบไกลๆนะครับก็เลือกได้ตามทิศทางที่เราต้องการนะฮะแล้วก็จะให้เขาบอกเสียงแจ้งเตือนมาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนี่เป็นฟีเจอร์หนึ่งนะฮะที่ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนี่ครับเห็นชัดเจนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเบี่ยงซ้ายออกมานะครับช่วงนี้การจราจรเริ่มชะลอตัวนะฮะก็เป็นสีเหลืองๆนะครับแล้วก็บนขวาก็จะบอกด้วยนะว่านี่เราจะต้องเบี่ยงจากตรงนี้เพราะว่าอันนี้คือเป็นทางที่จะต้องข้ามสะพานให้เราอยู่เลนนี้ให้มันถูกแล้วก็จะบอกได้ว่าเราอยู่ได้ทั้ง4เลนเลยที่อยู่บริเวณตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมเข้าใจง่ายจริงๆนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าข้างหน้าตรงจุดเนี้ยมันจะมีไฟแดงแล้วเลยจากตรงจุดนั้นแล้วเราก็สีเขียวละก็ถนนสบายเลยไม่มีรถติดแล้วก็ผมซูมดูก็จะมีภาพ 3D ด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปดูในบริเวณที่เขาเป็นตึกเยอะๆนะฮะว่ากราฟิก UI จะตอบสนองได้ดีแค่ไหนนะฮะจะสวยงามแค่ไหนแต่ความไหลลื่นเท่าที่ผมเห็นดูถือว่าโอเคนะผมชอบแมปอันนึงที่สามารถซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้ง่ายๆคือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งแหละคือหลายๆคนก็คุ้นชินกับ Google Map คุ้นชินกับ Apple Map นั่นแหละเวลาที่เราใช้แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือการที่จะซูมแมปแล้วก็ขยายให้มันเป็นแบบเนี้ยมันทำได้ค่อนข้างยากมันไม่สะดวกผมก็เลยชอบฟีเจอร์ประมาณนี้ที่เราทำให้แบบลากเลื่อนไปไหนก็ได้เราจะได้ดูแผนที่แบบ overall ได้แบบง่ายๆนี่อันนี้บอกค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับอันนี้อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมเราจะต้องชิดเลนด้านซ้าย2เลนเพราะว่ามันจะมีเลนที่สำหรับกลับรถด้วยแล้วก็จะมีเลนสำหรับการตรงไปด้วยผมชอบอันนี้มันทำให้ขับรถได้ง่ายขึ้นจริงๆเพราะไม่งั้นเนี่ยหลายๆคนเชื่อเลยว่าอาจจะนู่นไปเลนขวาแล้วไปเลนกลางแล้วเนี่ยเป็นบ่อยตอนใช้งานที่แบบว่าไม่ได้บอกเลนเนี่ยแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยเผลอๆบางคนอาจจะเลี้ยวตั้งแต่โซนนี้ละแต่เราเห็นเลยว่าเนี่ยกราฟิกเขาบอกว่าต้องไปทางนี้นะอันเนี้ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมเวลาที่เราวิ่งอยู่ในช่องทางด่วนที่อยู่ข้างในแล้วก็มันจะมีช่องขนานที่อยู่ข้างนอกด้วยเขาจะมีฟีเจอร์ที่แสดงอยู่บนมุมนี้นะครับล่างขวาเนี่ยจะให้เราเลือกว่าเราจะไปทางไหนระหว่างทางซ้ายหรือทางขวาอันนี้เดี๋ยวพาลองขับออกไปตรงจุดนี้ก่อนนี่ฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะขึ้นครับให้เลือกว่าเราจะอยู่ข้างนอกหรือว่าเขาอยู่ข้างในอันเนี้ยถนนทางขวาอันนี้ถนนทางซ้ายเราเลือกเอาสมมุติผมอยากจะเลือกถนนทางขวาดูซิเขาจะคำนวณยังไงเนี่ยผมเลือกมาอยู่ที่ทางขวานะครับแล้วก็จะมีสัญลักษณ์อื่นๆบอกเลยว่ามีอะไรบ้างมีบนสะพานถนนทางซ้ายหรือถนนทางขวานี้เราเปลี่ยนมานี่เพราะบางครั้งถ้าสมมุติว่า GPS มันจับผิดเราหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหาตอนที่แบบว่าเราวิ่งรถอยู่ข้างล่างแต่เขาจับว่าเราอยู่บนทางด่วนหรือเราวิ่งอยู่บนทางด่วนรถจับอยู่ข้างล่างก็จะบอกให้เราเลี้ยวอะไรเงี้ยมีเหมือนกันอันนี้เราวิ่งอยู่ข้างนอกเขาคิดว่าอยู่ข้างในเราวิ่งอยู่ข้างในเขาคิดว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยเราสามารถเลือกได้ตอนนี้เราเลือกเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็จะคำนวณข้อมูลมาให้เราอันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่
ถือว่าให้ความละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะอยู่นะครับไม่ต้อง subscribe อะไรเพิ่มเติมแค่ตัวรถเชื่อมอินเทอร์เน็ตซึ่งรถทุกคันส่วนใหญ่เชื่อมอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วเราก็จะทราบสภาพการจราจรณปัจจุบันได้เลยฟีเจอร์ต่อไปที่จะได้เห็นนะครับมีหลายๆอย่างรวมกันไม่ว่าจะเป็น 3D Map รวมถึงการขึ้นทางด่วนนะครับมีค่าทางด่วนบอกแล้วก็มีจุดจอดพักนะฮะที่ให้บริการนะทางขึ้นตรงนี้สีเขียวเขาก็จะบอกไว้ให้ด้วยแล้วก็มีการนำทางบอกแบบละเอียดที่เราเปิดเอาไว้นะครับแล้วสภาพการจราจรคือทุกอย่างที่คุณเห็นอยู่ในนี้ครบหมดเลยกับฟีเจอร์ดังกล่าวที่ผมพรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะตอนนี้เห็นละว่าเดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วก็จะตัดขึ้นทางด่วนเพื่อที่จะเดินทางไป Impact แล้วก็ตอนนี้รถค่อนข้างที่จะติดขัดครับก็จะขึ้นการจราจรเป็นสีแดงนะตรงจุดนี้ตอนที่เราจะไปเราจะเห็นว่าถ้าหากว่าใกล้จุดที่เราจะต้องทำการเลี้ยวโดยเฉพาะการที่เข้าไปในอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยเราจะเห็นว่าแมปแผนที่ของเราพยายามที่จะซูมอินเข้าไปครับอันนี้คือเขาเป็นออโต้ซูมอินนะเพื่อที่จะเห็นรายละเอียดว่าณตอนนี้เราอยู่ตรงจุดไหนนี่ข้างๆเขาจะมีพวก 3D Map ด้วยและยิ่งถ้าเราเข้าไปในจุดที่เล็กๆหรือว่าจุดที่เฉพาะเจาะจงอย่างเช่นเราเลี้ยวเข้าไปในปั๊มน้ำมันหรือเราจะต้องเลี้ยวเข้าไปในซอยเขาจะยิ่งซูมเข้าไปอีกเพื่อให้เห็นดีเทลที่ชัดเจนมากขึ้นว่าตอนนี้เราอยู่ที่ตรงจุดไหนนะถ้าผมซูมเข้าไปให้ดูนี่คุณก็จะเห็นว่ามีตึกตรงนี้บอกนะครับยิ่งซูมลึกเข้าไปอีกก็จะเห็นเลยว่าตึกนั้นชื่ออะไรมีอะไรอยู่ที่นั่นบ้างแล้วพอเราที่จะขับไปเนี่ยก็จะบอกเลนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เราเข้าไปถึงตัวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับเราจะเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะครับกำลังจะถึงด่านเก็บค่าผ่านทางด่านเก็บเงินค่าผ่านทางพิเศษพหลโยธิน2ขาเข้านี่เรากำลังจะเข้าด่านแล้วก็บอกค่าผ่านทางให้ด้วยอันนี้บอกว่า50 บาทดูสิถูกไหมถูกนะ4 ล้อ50 บาทนี่ขอไม่เสร็จด้วยครับโอเคนี่เป็นอีก1ฟีเจอร์หลักครับเสริมขึ้นมาก็ขึ้นไปจะเจอการจราจรชะลอตัวนิดนึงเนี่ยสีเหลืองชิดขวาไว้และขับตามถนนหลักต่อไปขับขึ้นสะพานชิดขวาชิดด้านขวานี่ดีเลยเลี้ยวซ้ายไปที่อื่นเขาต้องชิดขวาไปงามวงวานแจ้งวัฒนะนี่ลูกศรบอกชัดเจนสำหรับการแสดงภาพ 3D นะครับคุณผู้ชมเขาจะแสดงก็ต่อเมื่อตอนที่เราเข้าไปในจุดที่ต้องการที่จะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนแต่ถ้าหากว่าอยู่บนทางด่วนหรือว่าเส้นทางหลักเขาจะไม่แสดงนะฮะเพราะว่าเขาจะพยายามซูมออกเพื่อให้เราเห็นภาพรวมของแผนที่แต่ถ้าอยากเห็นเองก็ซูมเข้ามาแบบนี้ได้หลักการของเขาจะเป็นประมาณนี้แล้วเดี๋ยวจะมีฟีเจอร์นี้ครับที่บอกว่ามีที่จอดนะที่จอดพักเพื่อที่จะเข้าไปจุดบริการประมาณ8 กิโลเมตรครับไหลขึ้นมาบนทางด่วนแล้วนะครับ900 เมตรมีกล้องมีกล้องพอดีด้วย แจ้งเตือนด้วยนี่ก็อีก1ฟีเจอร์นะครับใน Petal Map ก็จะบอกว่ามีกล้องจับความเร็วด้วยนะครับอีกระยะ600 เมตรเดี๋ยวเราลองขับมาดูสิไปแอบดูนะฮะกล้องจับความเร็วนี่ก็จะเป็นการแจ้งเตือนด้วยนอกจากแผนที่แมป 3D การจราจรแบบละเอียดนะครับทราฟฟิกแบบเรียลไทม์อีก200 เมตรเป็นกล้องลีเดอร์นี่ครับเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนผมว่ามันจะเหมาะมากๆสำหรับใครที่ขับรถโดยเฉพาะทางไกลนะแล้วก็หรือว่าไปในจุดที่เราไม่คุ้นเคยเราจะได้ชิดขวาไว้และขับตามถนนหลักต่อไปเราจะได้ใช้ความเร็วให้อย่างเหมาะสมนะครับ
อันนี้ก็เนี่ยบอกรายละเอียด เพราะว่าทางลงหลายๆทีบางทีอาจจะลงผิดใน 440 เมตร ชิดด้านขวาเลยด่านผ่านทางมาก็จะเห็นจุดพักรถนะครับมีรถที่เข้าสู่ถนนหลักข้างหน้าโปรดระวังรถทางด้านซ้ายนี่จุดพักรถตรงนี้นะครับอันนี้เพิ่มความสะดวกเผื่อจะขับรถขึ้นไปบนทางด่วนแล้วโอ้ยมันจะมีที่พักไหมเนาะอันเนี้ยเขาก็เพิ่มให้เข้ามาด้วยครับแล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งคือเรื่องของเสียงเนาะมันจะมีเสียงที่เราพูดหมายถึงเสียงที่การแนะนำตอนนี้เราเป็นเสียงผู้หญิงใช่ไหมเราสามารถตั้งค่าให้เป็นเสียงผู้ชายก็ได้นะครับเลือกเอานี่ก็จะมีหญิงชายให้ได้เลือกเราสามารถดาวน์โหลดนะฮะแล้วก็เลือกใช้งานตอนนี้ผมตั้งให้เป็นผู้ชายลองสลับมาเป็นเสียงผู้ชายกันบ้างแล้วลองฟังเสียงขณะนี้คุณอยู่ในจังหวัดนนทบุรีอันนี้ก็จะเป็นเสียงของฝั่งของผู้ชายนะครับบอกว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วก็เดี๋ยวเราจะถึงจุดหมายปลายทางในอีก9นาทีนี่ก็จะเป็นภาพรวมครับคุณผู้ชมนะครับผมว่าเท่าที่เราขับมาเนี่ยชิดขวาไว้และขับตามถนนหลักต่อไปเราจะเห็นภาพรวม overall ของฟีเจอร์บน Huawei Petal Map ที่อยู่บนรถคันนี้นะครับซึ่งย้ำอีกครั้งครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่จะได้ใช้งานบน GWM Way G9 เพราะว่าเป็นตัวล่าสุดที่ Petal Map เขาอัปเดตมามีหลากหลายฟังก์ชันเลยที่เพิ่มเติมเข้ามาชอบมากในเรื่องของแผนที่ที่บอกทางแบบละเอียดแผนที่แบบ 3D บอกค่าเก็บเงินผ่านทางนะครับการใช้เสียง voice ต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับข้อมูลของการสถานีชาร์จการมีสถานีชาร์จนะฮะอันนี้เข้ามาให้เพราะว่า VG9 เองหรือแม้กระทั่งรถยนต์ Plug-in Hybrid คันนี้นะฮะของ PHEV ที่เป็น Haval H6 PHEV เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องทราบของจุดชาร์จด้วยหรือรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ๆ Avatar นะฮะ Avatar 11 Avatar 07 นะฮะ D-Pol K50 Leap Motor B10 JQ6T เหล่านี้ครับจำเป็นจะต้องหาสถานที่ชาร์จเพราะว่าทาง Petal Map เขาก็จะซิงค์ข้อมูลกับทางผู้ให้บริการของสถานีชาร์จอยู่แล้วนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งการอัปเดตจากทางฝั่งของ Petal Map ที่ทำมาได้ค่อนข้างดีเราก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับผมว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพรวมหลักๆของ Petal Map ตัวล่าสุดนะฮะที่จะได้เห็นบน Way G9 Hi4 นะฮะยังไงเดี๋ยวเรากลับไปสรุปตัวนี้แล้วก็ในงานครั้งนี้เนี่ยเขามีแอคทิวิตี้ให้พวกเราได้เล่นด้วยนะครับนี่ก็เป็นครั้งที่2นะครับที่ได้ขับเจ้า Haval S6 PHEV แล้วก็ได้ลองใช้หัวโหวต Petal Map จริงๆผมทำคลิปรีวิวไว้ตอนนั้นพาน้องๆขับไปที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะ One Day Trip with Haval H6 PHEV และเราก็ใช้แผนที่ของ Huawei Petal Map นี่แหละในการวางแผนการเดินทางไปดูร้านค้าไปดูร้านอาหารดูว่ารีวิวเป็นยังไงแล้วเราก็ตามไปดูและลองให้เขาพาไปก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวและสิ่งที่ชอบนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือการบอกเลนแบบเราควรจะชิดซ้ายชิดขวาสะดวกมากๆเวลาที่เราขับอยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าเมืองที่มีเลนขนาดใหญ่คุณเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับคุณอาจจะไม่คุ้นชินในการที่จะออกช่องทางไหนบางทีขึ้นทางด่วนข้างบนข้างล่างอะไรเงี้ยเขาบอกค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะฮะใครที่มาบูธของ GWM ครับหรือว่าทางฝั่งของบูธของฉางอันก็มีนะฉางอันอวตารไปดูได้หรือว่าเจคู่นะฮะไปดูได้เช่นเดียวกันเขาก็จะมีบูธแบบนี้เพื่อแสดงข้อมูลของทางฝั่ง Huawei Petal Map ตัวนี้นะฮะเรามาดูได้ครับว่าฟีเจอร์หลักๆของเขาเป็นอย่างไรนะฮะที่ผมอธิบายให้ทุกคนฟังมายืนดูอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็เขาจะมีเกมให้พวกเราได้เล่นด้วยนะอย่างเช่นฝั่งของ Great Ball เนี่ยจะแจกทั้งแก้วน้ำเก้าอี้สำหรับการทำแคมปิ้งนะครับหรือว่าแก้วพกพาตรงนี้ได้ด้วยนะเอาง่ายๆเลยคุณมาที่เนี่ยแล้วก็มาร่วมกิจกรรมมาถ่ายรูปคู่กับตัวรถนะครับของ G9 Hi4 ตัวนี้แล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับเดี๋ยวผมขึ้นแฮชแท็กเอาไว้ให้เพื่อร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็ทำแบบนี้เสร็จก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับกับการที่ทำให้เราได้รู้จักกับ Huawei Petal Map ตรงนี้มากยิ่งขึ้นดังนั้นครับซื้อรถครั้งต่อไปนะครับในเรื่องของแผนที่อยากให้เป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่ควรจะพิจารณาว่าคันนี้มีบริการแผนที่เป็นอย่างไรเพราะว่าการใช้งานเนี่ยซึ่งต้องบอกก่อนว่าบางคนอาจจะคุ้นเคยกับ Apple CarPlay
อาจจะคุ้นเคยกับ Android Auto แต่บางคันเขาอาจจะไม่สามารถใช้งานฟีเจอร์นั้นได้แต่ก็ให้เลือกเอาไว้หรือบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถเชื่อมต่อมือถือได้หรือไม่สะดวกนะครับแมปติดรถที่มันดีอย่างหนึ่งคือเราจะสามารถซิงก์กับข้อมูลในตัวรถได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลของ Huawei Petal Map นะครับที่ผมพาทุกคนมาชมกันยังไงก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับที่บูธของ GWM ครับหรือที่บูธของฉางอันอวตารแล้วก็ที่บูธของ เจคู่ด้วยนะครับงานของMotor Expo นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้คุณผู้ชมสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้าผมต้อมไอมดขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ